ยูโรควงคู่สุดปังเดินสายขอบคุณสื่อสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะพามาพบกับน้องทิสาวริธิสารและน้องยูโรยศวรรษซึ่งคนทั้งคู่ควงคู่กันสุดปังค่ะเดินสายขอบคุณสื่อคอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับละครเข็มซ่อนปลายทางช่อง 7 SD